ทั้งโลกนี้กำลังเจอปัญหาว่าความสุขมันขาดหายไปเราอยากจะสร้างเมืองหนึ่งขึ้นมาเพื่อให้เมืองนี้ทำให้คนที่อยู่อาศัยในเมืองนี้มีความสุขที่ดินแปลงนี้ครับในอดีตเนี่ยเป็นแค่ที่ดินเปล่านะครับแล้วก็ในอดีตย้อนกลับไปเราพูดถึงว่าเราศึกษาไปเมื่อ1,000 กว่าปีที่แล้วเนี่ยเป็นทะเลมาก่อนด้วยซ้ำไปคือเราส่งทีมนักวิจัยเนี่ยเข้ามาในการที่จะศึกษาว่ามีใครบ้างที่เคยอยู่อาศัยในที่บริเวณนี้สัตว์ต่างๆที่เคยอยู่ในพื้นที่เนี่ยมีพันธุ์อะไรบ้างแล้วเราก็จะช่วยจับเขานะครับแล้วเอาเขาไปปล่อยในที่ที่ปลอดภัยต้นไม้ต่างๆที่เป็นต้นไม้ที่อยู่ในพื้นที่นี้เราก็จะทำการล้อมเขาแล้วก็ย้ายเขาไปพักอยู่แล้วก็จะเอาเขากลับมาให้เขาอยู่ที่นี่ก้าวแรกที่เข้ามาในโครงการเราก็จะเห็นต้นไม้ต่างๆความหลากหลายของต้นไม้แล้วเป็นต้นไม้ที่ต้องบอกว่าหาไม่ได้ทั่วไปเพราะเรากำลังบอกว่าเราปลูกต้นไม้ที่เป็นต้นไม้ท้องถิ่นจริงๆ Forestia เองเนี่ยเป็นศูนย์รวมของดอกไม้ที่เป็นดอกไม้ป่าที่มากที่สุดในเมืองเลยเนี่ยต้นไม้พวกนี้สิ่งที่มันไม่น่าเชื่อคือว่าส่วนมากแล้วเนี่ยถูกปลูกมาไม่ถึง2 ปีครึ่งเราเห็นว่าต้นไม้มันโตได้เร็วจริงๆนะครับแล้วก็ทำให้ความเชื่อที่ว่าถ้าเราอยากจะสร้างธรรมชาติให้มันยั่งยืนเนี่ยมันสามารถเกิดขึ้นได้จริงๆจากการที่เราได้ทดลองปลูกแล้วขึ้นมานะครับจริงๆแล้วสิ่งที่ผมเรียนรู้และเป็นเรื่องใหม่ๆก็คือผมไม่เคยรู้มาก่อนว่าเต่าเองเนี่ยพอเขาตกใจปุ๊บเขาจะฝังตัวลงไปในดินการตระหนักรู้ถึงสิ่งมีชีวิตพวกนี้เนี่ยก็เป็นส่วนเริ่มต้นที่ดีที่สุดแล้วว่าถ้าใครทุกคนหรือใครสักคนหนึ่งอยากจะเริ่มที่จะทำอะไรเกี่ยวกับดินถ้าเราคิดถึงชีวิตพวกนี้ก่อนแล้วก็ทำการช่วยเหลือเขาให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ผมว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดีสิ่งแรกแล้วสิ่งที่2ต่อมาคือว่าองค์ความรู้ว่าจริงๆแล้วต้นไม้เนี่ยมันโตเร็วนะเราอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องไปซื้อต้นไม้แล้วไปย้ายเขาถ้าเราจะทำสวนหรือเราจะปลูกต้นไม้เราสามารถปลูกต้นไม้ที่ไม่ได้เป็นขนาดใหญ่มากแต่ว่าเป็นต้นไม้ที่เพาะจากเมล็ดเป็นต้นไม้ที่เป็นต้นกล้าแล้วมีความยั่งยืนในการเติบโตมีความสามารถในการคงทนกับสภาวะอากาศได้มันก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ทำให้เราสามารถเพิ่มพื้นที่สีเขียวในเมืองของเราได้ในป่าของเราทั้งหมดมีน้ำตกอยู่5 แห่งน้ำตกนี้จะเป็นน้ำตกที่ใช้ระบบสระว่ายน้ำแล้วสิ่งที่มันก้าวหน้าไปกว่านั้นคือเป็นระบบสระว่ายน้ำที่ไม่มีคลอรีนเลยมันเป็นน้ำตกที่อยากให้เด็กๆสามารถที่จะมาเล่นน้ำกันได้แล้วก็ปลอดภัยคือด้วยความที่เราไม่ได้จัดสวนนะเราปลูกมันเป็นแบบป่านิเวศฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีต้นที่โตช้าต้นที่โตเร็วหรือพุ่มไม้ที่บางทีสุดท้ายเขาสูงขึ้นมาฉะนั้นทุกครั้งที่มาเนี่ยมันก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงของมันตรงนี้เปลี่ยนไปละตรงนั้นเคยสูงกว่าแต่ตรงนี้แซงไปแล้วทำให้เราเห็นว่าเรากำลังจะทำป่าจริงๆแล้วป่านี้ก็จะมีความอุดมสมบูรณ์และมีความยั่งยืนตรงนี้มันมีความสมบูรณ์มากขึ้นเรื่อยๆแล้วปริมาณนกหรือจำนวนชนิดสายพันธุ์ที่มันเพิ่มขึ้นที่เราเห็นเนี่ยก็มากขึ้นเรื่อยๆวันนี้เนี่ยถ้าเราคิดถึงว่าระบบอะไรในเชิงของการปรับอากาศเนี่ยที่จะทำให้มีผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมน้อยที่สุดประหยัดพลังงานมากที่สุดแล้วก็ช่วยให้คุณภาพชีวิตของคนสูงสุดระบบที่มีอยู่ตอนนี้เนี่ยน่าจะเป็นระบบที่เราเลือกใช้ซึ่งเราเรียกว่า District Cooling System นะครับเรามีอาคารที่มีชิลเลอร์ที่ผลิตน้ำเย็นแล้วเราจ่ายน้ำเย็นนั้นน่ะกระจายออกมาทั่วเมืองของเราเลยเดิมที่ทุกคนใช้กันอยู่คือระบบที่เป็นระบบ Split Type เนี่ยมันมีคอนเดนเซอร์ยูนิตเขาทำให้ห้องเย็นแต่เขาจะพ่นลมร้อนออกมาคือเรามีที่อยู่อาศัยอยู่ในนี้ประมาณ 2,000 ยูนิตถ้าเราติดคอมเพรสเซอร์จริงๆเนี่ยเราอาจจะมีคอมเพรสเซอร์ประมาณ 5,000 ตัวแล้วถ้าเรานึกภาพว่าเราอุตส่าห์พูดถึงการสร้างเมืองที่มีสิ่งแวดล้อมที่ดีเราสร้างเมืองที่มีความสบายของคนอยู่อาศัยแต่ถ้าเรานึกภาพว่าเรามีจุดปล่อยไอร้อนเนี่ยเต็มไปหมดเลย 5,000 กว่าจุดกระจายไปหมดทั้งเมืองเลยนั่นคือมันไม่มีทางที่เมืองนั้นจะอยู่สบายได้มันมีแต่การสะสมความร้อนมากขึ้นเรื่อยๆแต่เดียวกันเราก็ไม่ลืมนะครับอย่างพื้นอย่างเงี้ยมันก็เป็นวัสดุที่ให้ความปลอดภัยในการเดินเรามีมาตรฐานว่าการป้องกันความลื่นเพื่อให้ทั้งวีลแชร์และคนเดินเนี่ยได้รับความปลอดภัยมากที่สุดนะอันนี้จะเป็นระบบเราเรียกว่าระบบไล่ยุงทำให้ยุงสลบก็คือว่า
หลายๆคนนะครับมีความกังวลว่ามีการปลูกป่าเวลาทำกิจกรรมเนี่ยยุงจะเยอะไหมยังไงหนึ่งแน่นอนว่าวันนี้เรามีวิธีในการทำให้ยุงมีปริมาณที่น้อยนะครับแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็มีการพัฒนาสารที่ทำให้ยุงสลบแต่ไม่ได้ฆ่ายุงนะอันนี้มันสกัดจากดอกแก้ควยซึ่งตัวนี้เนี่ยหนึ่งคือเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมพอยุงโดนน็อกสลบแล้วเขาก็จะฟื้นขึ้นมาเนาะทำให้เขาโดนน็อกบ่อยๆพอเขาสลบปุ๊บเขาก็จะเข็ดแล้วก็จะไม่เข้ามาในบริเวณนี้นะครับฉะนั้นเราก็จะติดตัวนี้รอบไปหมดเลยไม่มีนโยบายว่าจะต้องฆ่าสัตว์พอเรามีคนอื่นเข้ามาแล้วคนอื่นอาจจะสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงมากกว่าเราแล้วเขาก็จะพูดขึ้นมาให้เราฟังว่าตรงนี้มันโตขึ้นนะต้นไม้โตขึ้นเยอะเลยนะตอนนี้มีผึ้งมาทำรังแล้วซึ่งผึ้งนั้นเนี่ยก็หมายถึงว่าอากาศมันดีนะมันก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราฟังแล้วรู้สึกภูมิใจว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันกำลังไปถึงจุดประสงค์ที่เราอยากจะให้ถึงเป้าหมายให้ได้ทุกหน้าฝนก็ทำให้เราตื่นเต้นทีหนึ่งเพราะว่าต้นไม้เนี่ยเวลาผ่านหน้าฝนหนึ่งเนี่ยเขาก็จะโตเร็วมากๆเลยความสดชื่นของต้นไม้ต่างๆที่เราเห็นเนี่ยทำให้เราถึงแม้ว่าเราจะเห็นมันอยู่ทุกวันเนาะเราก็ยังรู้สึกว่ามันเริ่มเป็นรูปเป็นร่างโอเอซิสต่างๆป่าต่างๆที่เราจะสร้างเนี่ยมันได้เกิดขึ้นแล้วครับยินดีมากๆในการที่จะเผยแพร่ความรู้ที่เรามีเนี่ยให้กับทุกๆคนนะครับไม่ว่าจะเป็นบริษัทที่อยู่ในอุตสาหกรรมเดียวกันหรือว่าคนในชุมชนต่างๆที่ต้องการอยากจะได้ความรู้หรือองค์ความรู้ต่างๆที่เรามีนะครับคือจริงๆแล้วความสุขของเรารวมถึงผมคิดว่าทีมงานรวมถึงผมด้วยก็คือการเห็นสิ่งที่เราวางแผนไว้เนี่ยมันได้ถูกพัฒนามากขึ้นเรื่อยๆมันมีความก้าวหน้าที่รู้สึกว่ามีความสุขเพราะเรากำลังมีความสุขจากการที่เราได้อยู่กับธรรมชาติเรามาเพิ่มพื้นที่สีเขียวร่วมกันเราจะมาเพิ่มพื้นที่สีเขียวที่มีความยั่งยืนก็เป็นอีกองค์ความรู้หนึ่งซึ่งผมคิดว่าถ้าทุกคนทำเนี่ยมันไม่ใช่แค่ดีกับตัวเองแต่มันจะดีกับสังคมมันจะดีกับโลกใบนี้เรามีแผนว่าในเมืองฟอเรสเทียเองครับจะเป็นศูนย์รวมของความสุขเราตั้งเป้าหมายว่าเราจะเป็น destination of happinessกิจกรรมพวกนี้ทำให้คนมีความสุขแต่ในขณะเดียวกันนอกจากมีความสุขแล้วเราอยากจะมีกิจกรรมที่ทำให้คนมีสุขภาพที่ดีขึ้นด้วยเรามีแคมเปญในการออกกำลังกายร่วมกันแคมเปญในเรื่องของการที่ทำให้คนมาแข่งกันเดินการที่เดินเยอะสุขภาพดีขึ้นเราเตรียมการสถานที่ต่างๆเนี่ยให้มันเหมาะและมีความพร้อมสำหรับการที่จัดทำกิจกรรมอย่างนี้อยู่แล้วตั้งแต่ทางเข้าส่วนของคอมเมอร์เชียลต่างๆยาวมาจนถึงส่วนของป่าต่างๆเนี่ยจะทำงานร่วมกันนะครับเป็นศูนย์รวมกิจกรรมเป็น destination of happiness อย่างที่ผมได้เล่ามาแล้วก็เป็นที่ที่อยากจะทำให้ทุกคนเมื่อคิดถึงว่าไม่รู้จะไปไหนให้มาเที่ยวที่ The Forestia ครับการที่เราทำให้ทีมทุกคนมองเห็นว่าจุดสำคัญที่สุดคือการสร้างความสุขเนี่ยมันจะต้องเกิดจากองค์ประกอบใดๆต่างๆไม่ว่าจะเรื่องของทางเทคโนโลยีที่ต้องใช้ระบบของการปลูกต้นไม้นะครับการพัฒนาอินฟราสตรัคเจอร์ต่างๆเนี่ยที่สร้างให้มันเกิดเมืองนี้ขึ้นมาเนี่ยมันมีความสำคัญทุกประการเลยฉะนั้นเนี่ยกลุ่มคนกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ช่วยกันร่วมมือกันแล้วก็มีความเชื่อเดียวกันช่วงหนึ่งเราเคยถามลูกค้าว่าเห็นแล้วรู้สึกว่ามันมาจากไหนก็มีคนบอกมันมาจากยานอวกาศเป็นแมลงอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับแต่จริงๆแล้วสถาปนิกเนี่ยมีแรงบันดาลใจมาจากศาลาไทยเนี่ยครับในอนาคตเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนมันเป็นพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ที่ให้องค์ความรู้ต่างๆกับผู้มาเยี่ยมชมคนที่มาพิพิธภัณฑ์เราแล้วหลังจากนั้นเดินไปแล้วก็สังเกตพื้นว่ามีมดหรือเปล่าเนี่ยเราก็ประสบความสำเร็จแล้วมนุษย์เองเนี่ยเข้ามาทำลายที่อยู่อาศัยของสัตว์อื่นๆค่อนข้างเยอะพอมนุษย์ขยายบ้านเรือนมนุษย์ขยายโครงการของตัวเองก็กลายเป็นว่าพื้นที่ที่เคยเป็นป่าพื้นที่ที่เคยเป็นธรรมชาติมันหายไปเมื่อเราอยากให้คนกับสัตว์อยู่ร่วมกันเราก็ต้องคำนึงถึงชีวิตต่างๆที่เคยอยู่ที่นี่ด้วยชีวิตทุกชีวิตเป็นสิ่งสำคัญแล้วเมื่อเรารักษาชีวิตแล้วความสุขต่างๆก็จะตามมาครับ